สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดลำพูนจะมาพาท่านผู้ชมไปเที่ยวโดยรถไฟตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงหน้าซุ้มประตูวิหารหลวงวัดพระธาตุหฤปุญชัยวรมหาวิหารโอ้โหอลังการมากครับอย่าลืมติดตามกันได้นะครับในตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย